ช่างสารพัด DIY สวัสดีครับ วันนี้มาสร้างของเล่นกันอีกแล้วนะครับ ก็มีอุปกรณ์มีขวดเปล่าขวดน้ำดื่มฮะยี่ห้ออะไรไม่รู้แต่ว่าอร่อยฮะก็มีมอเตอร์ตัวใหญ่1ตัวตัวเล็ก2ตัวมีถ่านรังถ่านสวิตช์ฝาขวดไม้เสียบลูกชิ้นแล้วก็ไม้อัด1แผ่นมาสร้างอุปกรณ์มาเริ่มต้นวิธีสร้างกันเลยครับ
แรงครับขอบอกแรงแรงแรงมาก